นี้ก็มาคุยกับโจ้นะครับแล้วก็จริงๆที่นี่เนี่ยเคยเห็นโจ้โพสต์ไว้สักพักนึงแล้วแต่วันนี้ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายนะฮะครับที่นี่ก็คือนาตานาวเรียกว่าเป็นพื้นที่อะไรดีครับเป็นโรงแรมร้านกาแฟหรือเป็นบ้านเป็นอะไรยังไงฮะทางเจ้าของโครงการตั้งชื่อไว้ว่าเป็นโฮมเทลโฮมเทลก็คือเขาอยากให้บรรยากาศเหมือนเป็นบ้านของเขาที่ต้อนรับให้คนที่แบบสนใจอยากจะมาดูย่านนี้อยากจะมาดูบ้านหลังนี้อย่างเงี้ยครับได้เข้ามาพักผ่อนได้อย่างเงี้ยครับผมอาจจะไม่ได้เป็นโรงแรมที่มีเซอร์วิสมีอะไรแบบว่าเต็มที่ขนาดนั้นใช่ครับคือคงไม่อยากจะให้ความรู้สึกว่าเป็นโรงแรมเหมือนทำขึ้นมาเพื่อผลประกอบการอะไรเงี้ยครับแต่อยากจะให้คนมาเหมือนได้มาสัมผัสความเป็นบ้านได้มาสัมผัสลักษณะของการความเป็นอยู่เพราะว่าจริงๆเขาเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการก็อยู่ที่นี่ด้วยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นอาคารนี้แล้วคือเป็นอาคารที่เป็นแบบหน้าแคบกี่เมตรเองนะฮะกว้าง3.50 เมตร3.50 เมตรเท่านั้นแล้วก็ลึกเข้ามาประมาณ20 เมตรคือถ้าเป็นอัตราส่วนก็คือประมาณ1:7อะไรประมาณนี้เลยนะได้ครับแล้วก็จะอยู่ตรงแพร่งสรรพศาสตร์นะครับหลายๆคนที่ผ่านมาตรงศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีอาคารที่แบบแคบๆลึกๆแต่มีความน่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็น่าจะถูกพูดถึงเพราะว่าโจ้เองก็บอกว่าเคยมีคนแชร์อะไรไปแบบเยอะเลยนะใช่ครับทีนี้ให้โจ้เล่าถึงไซส์เดิมก่อนว่าเป็นยังไงตอนที่โจ้มาเห็นที่แรกแล้วก็บริบทรวมถึงที่ดินตรงเนี้ยมันมีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับผมพอได้มาตอนแรกเนี่ยครับมันจะมีเป็นเหมือนมีเพิงอยู่อันนึงแล้วก็มีต้นโพที่มันแบบอยู่ข้างๆตรงข้างๆเนี่ยครับซึ่งมันก็เป็นต้นโพที่ขึ้นติดกับอาคารข้างๆเลยครับผมแล้วก็ด้านหลังตรงที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ครับคือที่ระดับพื้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นที่ซักล้างนะครับที่แบบมีรถเข็นมาจอดมีแบบมีคนกำลังแบบล้างผักบุ้งอะไรเงี้ยครับคือเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ซักล้างของคนในบริเวณเนี่ยครับเข้ามาใช้ในพื้นที่ก็จะค่อนข้างแบบมีขยะเป็นพื้นที่เหมือนด้านหลังของอาคารที่แบบไม่ได้ถูกตั้งกฎเกณฑ์หรือไม่ได้ถูกดูแลรักษามาอย่างดีนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นฝั่งนี้เป็นบ้านคนใช่ไหมครับฝั่งนู้นก็เป็นบ้านคนแต่ว่าเป็นด้านหลังของบ้านเขาเนี่ยครับที่เขาก็หันเปิดหน้าต่างเข้ามามีคอนเดนซิ่งมีเอ็กซอสของครัวอย่างเงี้ยครับก็คือมันผมเรียกว่ามันเป็นโถส้วมของเมืองที่แบบทุกอย่างมันหันสิ่งที่ไม่อยากจะให้มีในบ้านตัวเองครับเข้ามาส่วนพื้นที่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่โล่งมา 30-40 ปีอย่างเงี้ยครับผมเหมือนจะมองว่าเป็นพื้นที่ว่างพื้นที่สาธารณะที่คนก็มองเป็นพื้นที่มาซักล้างมาทำอะไรคือใช่ครับทั้งที่จริงๆแล้วตรงเนี้ยมีโฉนดใช่ครับแล้วก็มีเจ้าของอยู่ด้วยใช่ครับแต่หลายคนก็คือผ่านการใช้งานจนคิดว่าเหมือนแบบมันมีต้นไม้เป็นพื้นที่ล้างไม่ได้ทำอะไรกับมันจริงๆก่อนหน้านี้มันเป็นทางเข้าของวังครับครับคือประตูแพร่งเนี่ยคือประตูวังครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีประตูแพร่งฝั่งนู้นและฝั่งนี้ประจันหน้ากันครับแล้วก็ตัววังเนี่ยด้วยผมไม่แน่ใจด้วยเหตุอะไรแต่ว่าวังก็คือขายพื้นที่ของตัววังไปเหลือแค่ถนนทางเข้าวังเนี่ยครับที่ตกทอดมาจนถึงรุ่นปัจจุบันก็คือเป็นเจ้าของตั้งแต่รุ่นนู้นจนมาถึงรุ่นปัจจุบันนี้เลยจริงๆตัวเจ้าของเนี่ยครับเรียกพื้นที่ตัวนี้ว่าเป็นพื้นที่ไร้ค่าครับเพราะว่ามันแคบเขามองไม่ออกว่ามันจะทำอะไรขึ้นมาได้ครับผมแล้วตอนที่โจ้มาเริ่มทำสิ่งที่ต้องเริ่มก่อนอย่างแรกเลยคืออะไรครับพอเจอพื้นที่แบบเนี้ย3 เมตรกว่ากับ20 เมตรอย่างเงี้ยครับก็อย่างแรกเลยก็คือถามเขาว่าแบบทำได้แน่เหรอใช่ไหมครับคือด้วยข้อกำหนดต่างๆที่เรารู้มาเนี่ยบางทีมันเทียบไม่ได้กับความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของที่กับคนที่อยู่ข้างเคียงครับเจ้าของโครงการเนี่ยครับก็คือเติบโตมาในพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็รุ่นพ่อตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วเนี่ยก็มาบ่อยๆครับมาจนแบบรู้จักบ้านข้างเคียงเนี่ยครับแล้วก็เขาก็มีการพูดคุยกันนะครับกับคนที่อยู่รอบๆพื้นที่ตรงนี้ว่าเนี่ยจะมีการสร้างอาคารนะอาคารจะทำขึ้นมาสูงเท่ากับอาคารข้างหน้านะครับแล้วก็คือเราก็คือทำให้มันแบบมีพื้นที่พอที่จะอยู่อาศัยได้แล้วก็อาจจะแบบอาจจะมีรายได้บ้างจากการปล่อยห้องให้คนเข้ามาพักอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีใครเดือดร้อนนะครับเท่าที่สัมภาษณ์ก่อนที่จะเริ่มโครงการครับทีนี้ถ้าเราพูดกันในเรื่องเชิงกฎหมาย
ข้อกฎหมายต่างๆระยะร่นระยะห่างระหว่างอาคารอะไรเงี้ยตรงนี้มันมีจุดที่มันต้องคอนเซิร์นอะไรยังไงบ้างจริงๆก็คอนเซิร์นค่อนข้างเยอะมากครับเพราะว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยที่มันเป็นที่โล่งก็จริงนะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่ามันมีหน้าต่างมันมีเครื่องแอร์มันมีอะไรต่างๆที่มันพ่นเข้ามาในพื้นที่เนี่ยจริงๆถ้าถูกต้องตามกฎหมายจริงๆเนี่ยคือในการที่ข้างบ้านสร้างชิดเนี่ยครับไม่มีระยะร่นเนี่ยครับเจ้าของที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ได้รับผลกระทบครับสามารถที่จะแจ้งเทศบาลหรือแจ้งเขตเนี่ยให้มาปิดหน้าต่างหรือว่ามันรื้อส่วนที่มันลุกล้ำเข้ามาเนี่ยได้แต่ว่าเรามองว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นการอยู่ร่วมกันนะครับคือเขาก็ที่ไม่พอใช่ไหมครับพื้นที่คับแคบเขาไม่พอเขาก็ต้องสร้างชิดอะไรเข้ามาซึ่งเราก็ไม่พอเหมือนกันครับมันก็เลยเกิดเป็นการพูดคุยแล้วเกิดเป็นการเรียกว่าเป็นการอารมณ์อร่วยครับที่ว่าเราไม่แก้ของเขาแต่เขาก็เหมือนกับว่าต้องยินยอมให้เราทำเหมือนกับสิ่งที่เขาทำครับอย่างโดยทั่วไปถ้าเรารู้กันก็คือถ้าเกิดว่าอาคารหรือบ้านมันอยู่ติดกันมากเนี่ยอย่างน้อยต้องมี50 เซนและ50 เซนนั้นคือห้ามมีช่องเปิดด้วยก็ต้องเป็นผนังทึบเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือโอเคอาจจะบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาอยู่มาก่อนแล้วก็จริงแต่ทันทีที่ตรงนี้มันเป็นโฉนดเราสามารถสร้างได้เองอ่ะมันก็ต้องมาดูเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ว่าใครมาก่อนหลังถูกไหมใช่เขาเองก็ต้องเคารพเราต้องเคารพเขาเหมือนกันใช่ครับคือทางเราก็ขอยินยอมให้สร้างชิดนะครับครับผมก็คือให้เจ้าของที่รอบๆโครงการเนี่ยครับเซ็นด้านหลังโฉนดว่ายินยอมให้สร้างชิดครับผมก็คือนอกจากจะพูดคุยแล้วก็ต้องมีเอกสารออกมาเพื่อเพราะว่าทางเทศบาลทางเขตก็เขาก็ต้องการที่สิ่งยืนยันว่ามันเกิดการพูดคุยกันจริงๆและจะไม่มีปัญหาในอนาคตครับครับซึ่งตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าสำหรับไซต์นี้มันเป็นเคสพิเศษจริงๆถ้าเป็นไซต์อื่นก็คงต้องใช้วิธีในการจัดการแบบอื่นเนาะใช่คลิปนี้เราก็แบบอยากจะแบบคุยประเด็นนี้ให้เคลียร์ก่อนชี้แจงให้เพราะเชื่อว่าเดี๋ยวมีคนดูก็ต้องมีคำถามตามมาแน่นอนว่าแบบว่าทำไมถึงได้ที่ดินแบบนี้ทำไมสร้างแบบนี้ได้แบบนี้อันนี้เราก็คือตั้งใจเคลียร์ให้ทุกคนแบบรู้ก่อนเลยตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้พอโจเริ่มดีไซน์แล้วครับสิ่งที่จัดการก็คือเรื่องของสเปซที่มันจะเป็นอาคารสูงแคบลึกๆเข้าไปอย่างเงี้ยฮะเป็นแบบจะบอกว่าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็ได้เนี่ยจัดการสเปซภายในยังไงแล้วก็เขาต้องการให้มีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างเราต้องการที่จะทำอาคารที่พอมันมาตั้งอยู่เนี่ยแล้วมันสร้างผลกระทบกับข้างเคียงน้อยที่สุดนะครับซึ่งผลกระทบเนี่ยแน่นอนเลยสิ่งที่คนสัมผัสได้อย่างแรกเลยคือเรื่องของมุมมองนะครับก็คือการที่มันร่นด้านหน้าเข้ามาเยอะขนาดนี้ครับคือเวลาคนขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่เห็นนะครับยกเว้นว่ามามองหน้าประจันหรือว่าหน้าเฉียงๆเนี่ยครับก็คือตัวตนของมันอ่ะมันไม่เด่นแล้วมันก็ไม่แสดงตัวถ้าขับรถผ่านนี่ก็คือเลยนะก็เลยแน่นอนครับเลยเพราะว่ามันหุบเข้ามาใช่อันนี้จริงๆมันคือเราตามกฎหมายในปัจจุบันนี้ใช่ครับเราตามกฎหมายด้วยแล้วเราก็เลือกที่จะทำลักษณะอาคารที่มันแตกก้อนออกเป็นก้อนเล็กๆครับที่มันเหมือนมันก้อนเล็กๆมาปะมาชนกันอย่างหลวมๆครับเพื่อให้รู้สึกว่ามันมีพื้นที่โล่งอยู่มีอากาศหายใจมันมีแบบอากาศหมุนเวียนเข้ามาถึงข้างในได้ซึ่งอากาศนี้นอกจากเราได้แล้วเพื่อนบ้านเองก็ไม่เกิดผลเสียด้วยที่แบบว่ามาบล็อกลมกันใช่ครับคือเขาสามารถเปิดหน้าต่างได้เหมือนเดิมครับแล้วก็เพราะว่าลมมันเข้ามาได้เหมือนเดิมครับผมอย่างพื้นที่ตรงนี้ครับก็เป็นพื้นที่เหมือนเป็นห้องนั่งเล่นหรือเป็นรีเซพชันของโรงแรมของโฮมเทลนะครับมันก็เป็นพื้นที่โอเพนแอร์ตัวผนังข้างบันไดเนี่ยก็เป็นมันเกล็ดนะครับที่ให้เกิดลมโฟลว์ได้ตลอดก็คือเซอร์คูลเลชันของอาคารมันก็โอเพนแอร์หมดและอย่างแนวคิดที่จริงๆมีได้ฟังโจ้เคยให้สัมภาษณ์กับทางสมาคมไปอะไรเงี้ยฮะอันนั้นคือโจ้ก็มีการบอกว่าเหมือนเอาแนวคิดของเรือนไทยมาด้วยใช่เรามองว่าพื้นที่ตรงนี้ครับมันเป็นพื้นที่ซอกใช่ไหมครับแล้วมันมีข้อดีของซอกก็คือมันโดนแดดน้อยนะครับเพราะว่ามันจะโดนแดดแค่ตอนแบบเที่ยงบ่ายอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะ2 ชั่วโมงนะครับแล้วอีกอย่างนึงซอกมันจะเป็นช่องลมในตัวครับเป็นแบบที่รีดลมเข้ามาครับเราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วภาวะน่าสบายของพื้นที่ตรงนี้มันใกล้เคียงกับเมืองไทยในสมัยก่อนนะครับที่คนไทยสามารถมีบ้านเรือนไทยที่นอนไม่ต้องมีแอร์ได้ครับเพราะว่ามันมีลมมันมีแดดไม่ได้ร้อนเหมือนปัจจุบันใช่ไหมครับแล้วก็เลยมองว่าคือถ้าเราทำบ้านที่มันเป็นเหมือนเรือนหมู่เรือนไทยครับเรือนไทยภาคกลางมันจะเป็นเหมือนเป็นชานใหญ่ๆที่มีเรือนเล็กๆครับ
ตั้งอยู่บนชานนะฮะซึ่งเรือนแต่ละเรือนก็จะเป็นเรือนที่เป็นเรือนนอนเรือนนั่งอะไรต่างๆที่มันขนาดมินิมอลที่แบบพอดีกับการนอนจริงๆเนี่ยครับพอส่วนที่มันเป็นอินดอร์มันเล็กนะครับมันก็จะมีช่องว่างระหว่างเรือนต่างๆเนี่ยที่ให้เกิดลมโกรกได้เนี่ยซึ่งจะเป็นพื้นที่ชานเป็นอะไรอย่างนี้นะเรามองว่าเหมือนเราเอาแปลนของเรือนไทยอ่ะมาพลิกเป็นแนวตั้งครับผมคือให้ชานมันกลายเป็น circulation เป็นทางเดินที่แบบ open air แทนครับผมครับและทีนี้ถ้าให้ไล่ฟังก์ชันไปตั้งแต่ชั้น1ชั้น2เอาเฉพาะแค่2ชั้นที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับชั้น1เป็นคาเฟ่ครับครับซึ่งด้านหน้าโครงการถ้าเกิดดูจากด้านถนนเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นบันไดขนาดใหญ่ครับที่ใช้เป็นบันไดทางขึ้นด้วยแล้วก็ใช้เป็นที่นั่งที่แบบเหมือนเป็นออดิทอเรียมครับเป็นที่นั่งที่สามารถที่จะเหมือนสมมุติจัดแสดงหรือว่าจัดแสดงบนหน้าที่เราหรือจัดแสดงตรงฝั่งตรงข้ามตรงใต้แพร่งเนี่ยครับคือมันเกิดเป็นอีเวนต์ได้ซึ่งอาร์ตแฟร์หรือว่าไออีเวนต์ของกทมครับที่ผ่านมาเขาก็จัดตรงนั้นครับมันเป็นเหมือนเป็นที่แสดงงานแล้วตรงนี้เป็นที่ชมงานครับผมแล้วก็ด้านหลังของบันไดเนี่ยครับมันก็เป็นคาเฟ่ครับเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟเล็กๆที่ใช้บันไดเป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่างชมด้านหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ขึ้นมาชั้นบนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เหมือนห้องนั่งเล่นนะครับคือเป็นพื้นที่ที่เป็นใช้เป็นรีเซพชันของโครงการนะครับแล้วก็ใช้เป็นทางเดินที่จะเดินขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ Open Air หมดจริงๆพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเราออกแบบนะครับแล้วก็ตั้งโจทย์ไว้ว่ามันต้องเป็นพื้นที่ที่ Open Air ได้หมดครับแล้วก็ด้านหน้าก็เหมือนกันคือมันก็เดินเชื่อมต่อเนื่องกันไปเป็นเหมือนเป็นระเบียงเล็กๆที่เอาไว้ชมวิวนะครับชมตัวแพร่งด้านหน้าครับทีนี้ในคำว่า Open Air ที่โจ้บอกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเหมือนสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเปิดหรือปิดใช่ไหมครับใช่อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวให้โจ้แบบโชว์ให้ดูนิดนึงว่าตอนนี้คือเราเปิดเพื่อให้หลายๆคนเห็นว่านี่คือผนังของเพื่อนบ้านเลยใช่แต่จริงๆถ้าเกิดเราต้องการความเป็นส่วนตัวมีแขกมีอะไรมาก็ปิดได้ใช่ครับก็คือสมมุติเราจะเสียงดังเนี่ยนะครับก็คือเพื่อไม่สร้างผลกระทบคือกลับไปคอนเซปต์เดิมว่าเราไม่ต้องการสร้างผลกระทบให้กับใครอย่างเงี้ยครับก็คือตัวนี้สามารถที่จะปิดได้นะครับซึ่งก็ด้วยความที่บ้านเรามันร้อนมันก็ร้อนสุดฝนตกก็ตกหนักสุดเนี่ยครับคือผมว่ามันก็ตัวอาคารอ่ะที่มันปรับเปลี่ยนได้อ่ะมันก็จะอยู่ได้ทุกหน้าครับอย่างนี้ดีกว่าครับคือจริงๆอย่างการดีไซน์ตัวพื้นที่ของโจ้เนี่ยก็คือจะไม่ได้ดีไซน์แบบเต็มไปหมดใช่ไหมครับมันจะมีการเว้นช่องเพื่อให้แสงลอดลงมาได้ใช่ครับมันจะมีการขยับไปขยับมาเนี่ยครับคือเพื่อให้พื้นที่ตัวนี้มันไม่อับทั้งแสงไม่อับทั้งลมซึ่งไอการขยับไปขยับมาเนี่ยมันถูกคิดมาในแง่ไหนบ้างฮะหรือว่าจริงๆก็คือแค่ว่าเพื่อให้ตำแหน่งทิศทางของแสงลงมาตรงนี้ที่เป็นฟังก์ชันของที่นั่งอะไรแบบนี้นะครับคือมันมีหลายประเด็นมากเลยครับที่เวลาเราคิดเพราะว่ามันอย่างเรื่องแสงเนี่ยครับเราก็ดูเรื่องแสงตอนเที่ยงหรือว่าขึ้นไปแต่ละชั้นจริงๆเราจะมีการทำการวิเคราะห์มุมมองต่างๆนะครับว่าเวลาที่เราอยู่ในแต่ละชั้นเรามองออกไปแล้วเห็นอะไรไม่ใช่แค่ด้านหน้าแต่คือด้านข้างจริงๆแล้วเนี่ยตัวอาคารตัวนี้เป็นอาคาร2ชั้นนะครับด้านหน้าเป็นอาคาร16 เมตรครับก็ด้านนี้คนสามารถที่จะมองกลับมาทางด้านนี้ได้แล้วซึ่งในการล่นขยักเนี่ยครับมันก็เป็นทั้งเรื่องของการสร้างระยะมองครับว่าเราอยากจะมองอาคารข้างเคียงแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นการสร้างองศาการมองด้วยนะครับบางทีคือจะเห็นได้ว่าถ้าดูจากแปลนนะครับจะเห็นได้ว่าผนังมันไม่ได้ขนานกับอาคารข้างเคียงโดยตรงมันจะมีการเฉียงเข้ามาใช่ครับเพื่อให้มันสามารถแบบปลูกต้นไม้แทรกขึ้นไปหรือว่าผมว่าการเฉียงเข้ามามันจะมีค่าการสะท้อนเข้ามาผสมในกระจกนะครับคือเวลาเรามองคือเรามองผนังบ้านข้างๆที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยผมว่ามันมองแล้วสวยกว่าการมองตรงๆนะครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่เคยคิดในมุมนี้เหมือนกันนะทำให้เราเห็นว่าในพื้นที่ที่มันแคบมากๆแล้วมันก็ต้องผ่านการคิดจากรอบด้านจริงๆใช่ครับนอกจากนั้นมันจะมีมุมนึงที่พี่รู้สึกว่าน่าสนใจที่โจ้ตั้งใจจะให้เห็นผนังเก่าที่บางทีเราก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้แบบนั้นด้วยใช่ไหมใช่ครับเราทำอะไรไม่ได้ครับแต่ก็คือเราก็เจาะช่องให้เห็นเลยว่าใหม่กับเก่ามันอยู่คู่กันยังไงครับ
ก็คือใช้ประโยชน์จากตรงนั้นไปด้วยเลยใช่ครับทุกที่อะครับมันมีสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นบริบทใช่ไหมครับแต่ว่างานนี้เราตั้งใจเลยว่าเราจะทำยังไงให้เรามองบริบทเหล่านี้ครับแล้วมันกลายเป็นเรื่องโรแมนติกครับคือผนังเก่ามันทำยังไงให้เรามองแล้วโรแมนติกได้เราเห็นท่อฟ้าข้างบ้านมันก็โรแมนติกได้ถ้ามันมีผมว่าถ้ามันมีวิธีมองหรือวิธีการสัมผัสที่มันถูกคิดมาครับของที่มันไม่สวยเราก็มีระยะห่างหรือว่าของที่มันบางทีเนี่ยผนังเก่าถ้ามันอยู่แค่ผนังเก่ามันก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรแต่ถ้าเรามีของใหม่หรือมันมีวัสดุใหม่ที่มันมีโทนสีไปกับผนังเก่าแล้วมันถูกมองคู่กันมันผมว่ามันเกิดเป็นความเชื่อมโยงที่คนสามารถเข้าใจได้เองผมว่าความลงตัวมันคืออยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะอยู่ในยุคไหนครับผมซึ่งอาคารเนี้ยเราเลือกที่จะอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเป็นปัจจุบันที่มองเห็นของเก่านะครับไปด้วยเงี้ยครับคือเป็นการอยู่ร่วมกันเป็นอารมณ์รวยอีกแบบหนึ่งไม่แน่ใจว่าพี่เข้าใจถูกไหมแต่ว่าคืออย่างด้านเนี้ยอาคารมันจะค่อนข้างชัดว่ามันก็เป็นแนวผนังแต่ว่าพอเรามองฝั่งนี้ไปอ่ะมันจะมีทั้งแนวผนังมาแล้วก็มีช่องว่างมีอะไรอย่างนี้บ้างเงี้ยซึ่งสิ่งที่โจ้มันจะบอกคือหมายถึงว่าเราสามารถเลือกได้ว่ามุมไหนอยากจะให้เห็นอะไรมุมไหนอยากจะปิดบังอะไรใช่ไหมใช่ครับคือเลือกปิดเลือกเปิดอย่างมีหลักการมีแบบแผนครับผมซึ่งนั่นก็หมายถึงฟังก์ชันด้วยเช่นว่าถ้าตรงเนี้ยเป็นที่นั่งแล้วนั่งจะเห็นอะไรถ้าตรงไหนมันไม่ควรจะเห็นเราก็เปลี่ยนมันเป็นอย่างอื่นแทนอะไรใช่ไหมสมมุติว่ามองในเรื่องของภาษาสถาปัตยกรรมหรือมองในเรื่องของวัสดุเนี่ยครับถ้าเรามองไปที่อาคารด้านหน้านะครับคือเราจะเห็นว่ามันเป็นมีส่วนของผนังก่ออิฐอยู่แล้วก็มีส่วนของงานพลาสเตอร์ที่เป็นฉาบปูนทาสีอย่างเงี้ยนะครับหรือด้านข้างก็เหมือนกันด้านข้างก็เป็นงานบัวเป็นงานพลาสเตอร์เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะกลมกลืนเนี่ยเรานำวัสดุของเขามาใช้เอาสีของเขามาใช้มันก็ได้เหมือนกันแต่เรามองว่าเราอยากจะให้คนมองแล้วรู้ว่าอันนี้มันเป็นอาคารใหม่นะครับเราก็เห็นเลยว่าอาคารของเราอ่ะมันมีบางอย่างที่มันเชื่อมโยงนะครับแต่มันก็ไม่ใช่เชื่อมโยงด้วยแบบการนำวัสดุของเขามาใช้ครับแต่เราใช้อิฐที่มันมีสัดส่วนใกล้เคียงกันเราใช้สีที่มันมีความเชื่อมโยงกันเราใช้ไม้ที่สีเป็นสีธรรมชาติที่มันสีส้มเหมือนกับตัวอิฐเนี่ยครับคือเราเชื่อมโยงด้วยสีด้วยสัดส่วนแทนครับโอเคแล้วก็จากส่วนนี้ด้านหลังนี่ก็คือมีห้องอะไรซ่อนอยู่ว่าด้านหลังตรงนี้เป็นห้องครัวครับห้องครัวที่ไว้ทำอาหารไว้เสิร์ฟสมมติมีแขกมาพักก็เสิร์ฟอะไรตรงนี้ได้เลยใช่โอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้โจ้พาขึ้นไปดูชั้น3ต่อฮะได้ครับตอนนี้โจ้ก็พาขึ้นมาที่ชั้น3แล้วนะครับซึ่งพอขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าโอ้ลักษณะของสเปซนี่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ดูเป็นสเปซที่เปิดโล่งเป็นโอเพนแอร์นะแล้วเราจะเห็นมากขึ้นว่าแบบบ้านด้านข้างเนี่ยมันส่งผลกับการดีไซน์สเปซของโจ้เลยละให้โจ้เล่านิดนึงได้ไหมฮะระหว่างชั้น3กับชั้น4ที่มันเชื่อมโยงกันครับพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ทางเดินนะครับซึ่งจริงๆแล้วทางเดินมันก็บันไดอยู่ด้านขวานะครับแล้วก็เดินวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบันไดมันก็จะซ้อนกันขึ้นไปจนไปถึงชั้นดาดฟ้านะครับในส่วนพื้นที่ตรงนี้มันก็จะมีการออกแบบตัวห้องเนี่ยนะครับซึ่งมีห้องพักด้านหน้าห้องพักด้านหลังนะครับซึ่งห้องพักด้านหลังเนี่ยก็จะมองไปที่ผนังด้านข้างนะครับแล้วก็จะเห็นข้ามตัวหลังคาของผนังด้านข้างไปที่วิวนะครับก็คือมองเหมือนมองท้องฟ้ามองอาคารข้างๆเพราะอย่างที่โจ้บอกคือพอส่วนด้านหลังของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาจะเป็นอาคารที่มันไม่ได้สูงมากแล้วใช่ไหมใช่ครับก็เลยจะมีพื้นที่ที่เปิดมุมมองไปเปิดมองข้ามไปนะครับแล้วก็อย่างฝั่งตรงนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าตัวหน้าต่างเนี่ยมันจะมองไปที่อาคารข้างเคียงนะครับที่อยู่ในระยะที่เขาสร้างถูกกฎหมายพอดีครับผมก็จะเริ่มเปิดหน้าต่างเริ่มเปิดส่วนให้มองเห็นได้ในส่วนที่มันมีระยะให้มองพอดีนะครับแต่นี้โจ้ก็จะเลือกเป็นบานเกล็ดนะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ชั้น2แล้วใช่ไหมใช่ครับก็เป็นบานเกล็ดขึ้นไปทุกชั้นเลยให้มันลมมันถ่ายเทนะครับแล้วก็อย่างฝั่งตรงนี้มันจะเป็นจริงๆมันจะเป็นซอยทะลุครับที่มันถูกสร้างอาคารมาบังไว้นะครับแต่ก็เราก็ใช้เป็นเหมือนเป็นวิวให้เราดูครับมันเป็นระยะมองให้
ให้กับทางเดินครับอีกอย่างนึงที่อยากถามโจก็คือเรื่องของการก่อสร้างครับด้วยความที่มันเป็นพื้นที่แคบเนี่ยความยากในการก่อสร้างของช่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เห็นว่าโจเลือกใช้เป็นโครงสร้างเหล็กด้วยครับตอนที่เริ่มคิดวิธีการก่อสร้างนะครับเราเริ่มคิดว่าเราอยากสร้างยังไงให้มันส่งผลกระทบต่อข้างเคียงน้อยที่สุดผลกระทบที่ว่านี่ก็คือเรื่องของเวลานะครับแล้วก็เรื่องของขยะเรื่องของมลพิษที่เกิดจากการก่อสร้างนะครับซึ่งเราก็เลือกที่จะใช้โครงเหล็ก prefab นะครับของ SYS นะครับที่มันถูกตัดมาเนี่ยครับตั้งแต่โรงงานแล้วก็เจาะรูมาเรียบร้อยถึงเวลาเนี่ยเราเอามาประกอบมาร้อยน็อตกันที่หน้างานนะครับมันก็จะไม่มีเสียงตัดเหล็กไม่มีเสียงเจียเหล็กหรืออะไรก็ตามนะครับคือมันมาถึงก็เป็นการร้อยน็อตที่ก็เสียงเบานะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้คนเนี่ยยกเหล็กเนี่ยไปตามชั้นต่างๆได้แล้วก็เวลาสร้างเนี่ยคือโครงสร้างของอาคารเนี่ยครับสร้างแค่1 เดือนเสร็จนะครับมันก็คือเหมือนเราขันน็อตอะไรเข้าไปปุ๊บก็เรียบร้อยเลยมันทำมาตามแบบของเราเป๊ะเลยครับแล้วก็แต่ละชิ้นก็คือเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่เอามาประกอบตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับแล้วความยากในการก่อสร้างอื่นๆมันมีอีกไหมที่แบบว่าการทำงานในพื้นที่แคบๆเนี่ยครับคือพอมันแคบอะครับมันก็จะมีความยากในการเลือกวัสดุนะครับอย่างเช่นว่าเราอาจจะใช้แบบส่วนงานเปียกได้น้อยนะครับคือเวลาเราสร้างเนี่ยเราไม่อยากให้มันมีแบบน้ำปูนหรือมีน้ำกระเด็นไปเลอะบ้านข้างๆครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เรามองเขามองเราเนี่ยนะครับคือการที่แบบเลือกเทคนิคการก่อสร้างที่มันไม่เกิดคราบอะไรพวกนี้ครับก็ถูกคิดขึ้นมาเยอะแล้วก็ผนังต่างๆนี่เราใช้ผนังเบาทั้งหมดนะครับครับผมก็เป็นผนังเบาอาจจะมีผนังเบาแล้วปะกระเบื้องเนี่ยนะครับคือเพื่อให้มันสร้างได้โดยที่แบบคนยกชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปติดเข้าไปประกอบได้ครับไม่ต้องใช้เครนไม่ต้องใช้รถใหญ่นะครับเพราะว่ามันไม่มีที่จอดให้รถครับทีนี้อย่างหนึ่งที่พี่สงสัยคือเวลามันเป็นการก่อสร้างบ้านเนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะแบบจัดการกับภายนอกได้เพราะมันมีพื้นที่ว่างภายนอกแต่เนี้ยพอโจ้สร้างไปเสร็จพื้นที่ว่างมันติดผนังของเพื่อนบ้านแล้วมันไปเก็บงานโดยรอบยังไงหรือมันไม่ได้มีอะไรที่มันต้องจัดการมันก็จะมีระยะอยู่บ้างที่แบบสามารถที่จะล้วงไปทาสีหรือไปทากันซึมได้เนี่ยครับแต่ก็เราก็มีความยากมันก็จะมีความยากใช่ครับแต่จะเห็นได้ว่าอย่างวัสดุที่มันเวลาที่มันไปใกล้หรือไปเกือบจะสัมผัสเนี่ยมันก็จะเป็นงานไม้หรืองานอะไรที่มันไม่ได้ต้องทำฟินิชชิ่งอะไรมาทับมันอีกรอบหนึ่งต้องเลือกวิธีการสร้างแล้วก็เลือกรูปแบบของโครงสร้างด้วยเพื่อให้ตอบโจทย์กับการทำงานในพื้นที่แคบได้ใช่ครับสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะสร้างบ้านออฟฟิศหรือว่าโฮสเทลบนพื้นที่ที่อาจจะมีข้อจำกัดในการเข้าไปทำงานก่อสร้างได้ยากนะครับก็สามารถติดต่อกับทาง SYS ได้เลยครับเขาจะมีทีมงานวิศวกร Steel Solution คอยให้บริการงานโครงสร้างเหล็กแบบครบวงจรนะครับตั้งแต่การให้คำแนะนำในการออกแบบโครงสร้างร่วมกับสถาปนิกจนถึงขั้นตอนการนำเหล็กคุณภาพจาก SYS เนี่ยมาแปรรูปภายในโรงงานก่อนจะส่งเข้าไซต์งานเพื่อให้ทางผู้รับเหมาหลักสามารถนำไปใช้งานได้อย่างสะดวกเลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนะครับอันนี้โจก็พาเข้ามาที่ห้องนอนบนชั้น3นะครับก็เป็นห้องพักที่อยู่ฝั่งด้านหน้าการวางแปลนของห้องนี้เป็นยังไงบ้างครับห้องนี้ครับมันคือถ้าดูจากด้านนอกเข้ามาครับส่วนนี้มันจะด้านขวาเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นโครงสร้างที่มันเป็นค่อนข้างทึบตันแล้วก็มีการกรุกระเบื้องดินเผาสีเทาเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนที่ดูหนักดูทึบนะครับมันก็เราtreatฝั่งขวานี่ให้เป็น core service นะครับคือเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นส่วนของที่แบบผนังที่เอาไว้เก็บท่อด้านในครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยครับมันก็จะเป็นกล่องไม้ที่เป็นเรือนนอนเรือนห้องน้ำเรือนนั่งเล่นเนี่ยที่มาเกาะอยู่กับส่วนของคอโครงสร้างหลักเนี่ยครับคือเราก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นส่วนแรกเหมือนเป็นส่วนนั่งเล่นมีเก้าอี้อาร์มแชร์ตรงกลางก็คือเป็นส่วนห้องน้ำที่เป็นอ่างอาบน้ำใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ค่อยเป็นห้องนอนใช่ครับก็คือเหมือนมีทางเดินที่แจกแปลนมันเหมือนเป็นตัว E ครับที่แบบเป็นทางเดินหลักแล้วก็แจกเป็น3ขาออกไปครับซึ่งจุดที่น่าสนใจคือไม่ว่าเราจะอยู่ตรงส่วนห้องไหนหรือว่าเรือนไหนเนี่ยโจมีการดีไซน์ให้เห็น
พื้นที่สีเขียวเห็นต้นไม้ด้วยนะใช่ครับก็คือพื้นที่สีเขียวมันจะแทรกขึ้นมาจากชั้นreception ขึ้นมาครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากให้พูดถึงก็คือมุมมองของห้องนอนที่มองออกไปก็เห็นประตูเหมือนกันใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างนอกมองเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการดีไซน์ฟาสาดเอาไว้นะใช่ครับตัวนี้เป็นยังไงบ้างมุมมองคือตัวฟาสาดนี่เราเลือกที่จะใช้เป็นบานเกล็ดไม้อะครับที่ก็ไม่ได้มีกระจกซ้อนอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับคือสมมติว่ามันนอนแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยพอเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะดูวิวอะครับก็คือได้อากาศมาพร้อมกับวิวเลยครับคือเรารู้สึกว่าคนที่มาอยู่ที่นี่ครับคือเขาคงไม่ได้แบบอยากจะมานอนโรงแรมที่แบบเหมือนกับตื่นมาก็ไปที่อื่นใช่ไหมครับคือคนที่มาที่นี่น่าจะเป็นคนที่อยากจะมาสัมผัสพื้นที่จริงๆเขาก็น่าจะอยากได้สัมผัสบรรยากาศว่ามานอนที่นี่เป็นยังไงครับเสียงหรือว่าแบบอุณหภูมิหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นพื้นที่ตรงนี้จริงๆครับซึ่งก็อย่างเมื่อกี้ไปยืนดูก็จะเห็นผู้คนเดินผ่านไปมามีคนขี่จักรยานบ้างบางทีคนเข็นของเข็นอะไรอย่างนี้นะใช่ก็จะเป็นสภาพปัจจุบันนี้ใช่ครับนี่ก็มีเสียงจอดถนนด้วยพูดไปเลยเพราะว่าทุกคนต้องได้ยินพร้อมกับเราอย่างนี้นะนอกจากนั้นห้องนี้มีจุดไหนที่แบบอยากเล่าเพิ่มเติมไหมก็ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างอันนี้ใช่ไหมครับที่เป็นมองไปด้านตรงเนี่ยซึ่งมันก็เปิดได้นะครับก็คือรับลมรับเสียงได้เต็มๆนะครับแล้วก็คือตรงฝั่งนี้ครับมันก็จะเป็นหน้าต่างนะครับที่มองผนังทึบซึ่งผนังทึบอันนี้มันเป็นผนังที่โอเคเคลอะสกปรกมาตั้งแต่สมัยอดีตนะครับแล้วก็ช่องนี้ก็เหมือนกับเราเปิดให้มองเนี่ยเหมือนเป็นงานศิลป์งานหนึ่งเป็นงานศิลปะที่ไม่ได้มีศิลปินเป็นเรื่องของศิลปินอาจจะเป็นการเวลาต่างๆใช่ธรรมชาติเป็นคนสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้โจ้เล่าถึงห้องพักฝั่งด้านหลังบ้างฮะว่าวิธีการดีไซน์แตกต่างกันยังไงบ้างหรือว่ามุมมองที่เราจะเห็นเนี่ยครับห้องด้านหลังจะเป็นห้องที่คอมแพคนะครับก็เป็นห้องที่ประมาณ12 ตารางเมตรนะครับที่เข้าไปก็จริงๆเวลาเราก็สร้างประสบการณ์จากการที่เปิดประตูไปก็เป็นระเบียงห้องก่อนระเบียงห้องก็มองไปด้านข้างที่มองข้ามอาคารไปนะครับแล้วพอเดินเข้าไปในโซนห้องอ่ะก็จะมีเตียงอยู่ด้านขวานะครับด้านหน้าด้านตรงของเราจะเป็นอ่างอาบน้ำที่ก็อาบน้ำมองวิวนะครับแล้วก็ส่วนเตียงเนี่ยคือนอนมองซอกที่เป็นซอกระหว่างอาคารนะครับเป็นซอกเล็กๆที่มองทะลุไปถึงด้านหลังแบบทะลุไปได้ไกลนะครับซึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นระยะมองที่คือสวยนะครับอันนี้ก็คือจะเบสออนอย่างที่เราคุยกันเลยว่าโจก็จะคิดมาให้แล้วว่าตำแหน่งไหนที่พอจะมองเห็นมุมมองอะไรได้เราก็จะเอาฟังก์ชันไปเสียบตรงนั้นให้ใช่ครับเราเอาทุกเม็ดทุกหน่วยครับผมเท่าที่จะทำได้ให้ดีที่สุดใช่ครับโอเคนะเดี๋ยวเราให้โจพาไปที่ชั้น4ต่อครับครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น4แล้วนะครับซึ่งชั้น4แปลนก็จะเป็นเหมือนชั้น3ก็มี2ห้องพักหน้าหลังเหมือนกันนะใช่ครับอย่างตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนด้านหน้าครับเมื่อกี้โจ้ก็มีบอกแล้วว่ามันจะเป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มนะใช่ครับก็จะเห็นว่าฝ้าสูงขึ้นไปนะครับใช่ครับมีการยกสเต็ปที่นอนอะไรแบบนี้การดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับก็มันจะเป็น2ห้องนะครับก็คือฝั่งหน้าก็จะเป็นโฟเย่เล็กๆเข้าห้องตรงนี้จะเป็นทั้งเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นและห้องน้ำเป็นอ่างอาบน้ำนะครับในตัวตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำซ่อนอยู่นะครับครับผมแล้วก็เรื่องของมุมมองก็ด้านหน้าก็จะเป็นมุมมองที่มองไปที่แพร่งนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นมองที่มองไปเป็นพื้นที่โล่งนะครับที่ผมว่าจินตนาการจากด้านนอกอ่ะไม่มีทางจินตนาการได้ว่ามันจะมีมุมที่แบบโล่งแบบนี้อยู่ในพื้นที่แบบนี้นะครับห้องพักตรงนี้พอขึ้นมาถึงชั้น3ชั้น4เนี่ยคุณมองไปฝั่งทิศนี้ได้ซึ่งอันนี้เป็นทิศเหนือครับแล้วก็พอเราดูตัวอาคารเนี่ยอย่างไอตัวโฟเย่ที่เมื่อกี้เจ้าบอกเนี่ยยังเห็นเลยว่ามันมีการแบบเฉียงบิดอะไรนี่คือแบบเล็กๆน้อยๆเราก็คือเก็บให้หมดใช่ไหมครับเพื่อให้มันเกิดเรื่องของแสงเงามุมมองความสะท้อนอะไรต่างๆครับมันจะมีเรื่องวัสดุห้องนี้ครับก็คือว่าห้องนี้เนี่ยมันเป็นก้อนไม้ครับคือภายนอกและภายในมันเป็นไม้ทั้งหมดครับแล้วก็อย่างโซนนี้เป็นโซนอาบน้ำเป็นโซนเปียกก็จริงแต่ว่าเราใช้เทคนิคของการท
พื้น2ชั้นนะครับก็คือพื้นที่คนสัมผัสเนี่ยจริงๆผิวสัมผัสทั้งหมดเนี่ยเราพยายามให้ผิวสัมผัสมันเป็นไม้ครับนะครับเพราะว่าก็ได้ความรู้สึกเป็นบ้านนะครับแล้วก็อย่างพื้นเนี่ยก็เป็นพื้นไม้เหมือนกันแต่ว่าส่วนที่คนเหยียบเนี่ยมันเป็นไม้แต่มันจะมีร่องที่ให้น้ำเนี่ยลงไปครับเวลามันเกิดอาการเปียกอะไรต่างๆมันก็จะไหลลงไปที่พื้นชั้นล่างเลยมันหายใจได้รอบด้านนะครับเพราะว่าเหมือนไม้มันลอยอยู่นะครับมันมีน้ำเปียกลงไปมันก็เหมือนระเบียงภายนอกครับที่มันก็มันไม่บิดไม่โก่งไปมากกว่านี้นะครับมันก็จะอยู่สภาพนี้ต่อไปครับและอย่างด้านล่างเองเนี่ยวัสดุมันเป็นอะไรยังไงครับพื้นด้านล่างเป็นงานฉาบปูนครับแล้วก็ทากันซึมแล้วมันก็จะมีท่อเดรนไปลงไปที่ฟลอร์เดรนที่ซ่อนอยู่ข้างใต้อีกทีนึงครับแล้วก็ส่วนของห้องนอนด้านหลังครับก็จะเหมือนชั้น3ใช่ไหมจะเหมือนครับแต่ว่าชั้นนี้เนี่ยจะมองออกไปได้เต็มๆแล้วชั้น3จะมีบังอยู่ครึ่งห้องครับว่าใช่คาแรคเตอร์จะไม่ซ้ำกันแต่ละห้องครับอย่างพื้นที่ส่วนกลางของชั้น3เองเนี่ยมันไม่ได้มีเป็นแบบบานเลื่อนอะไรมาปิดนะมันจะเป็นลักษณะของตัวเป็นแบบผ้าใบกันผ้าใบใช่ครับผ้าใบก็จะลงเฉียงลงมาปิดครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องนอนชั้น3อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยโจ้ก็มีพาขึ้นไปดูบนชั้น5แล้วก็ดาดฟ้าเดี๋ยวให้เล่าคร่าวๆนิดนึงว่าชั้น5เป็นพื้นที่อะไรแล้วก็ดาดฟ้าเนี่ยมันเอาไว้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับชั้น5จะเป็นบ้านของเจ้าของครับผมก็จะมีเป็นห้องด้านหลังนะครับที่ก็เป็นห้องนอนขนาดประมาณ12ตารางเมตรเล็กๆอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีห้องอีกห้องนึงเป็นห้องนั่งเล่นของเจ้าของห้องมันก็แยกออกจากกันเพราะว่าอยากให้มีลมผ่านนะครับระหว่างพื้นที่ครับแล้วก็จากห้องนั้นก็จะเป็นบันไดเดินตรงขึ้นไปที่ดาดฟ้าข้างบนครับซึ่งดาดฟ้าเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่โล่งครับที่เราทำเป็นระเบียงไม้ที่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่โล่งและมีความพิเศษตรงที่ว่าอาคารในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ทั้งหมดเนี่ยครับเขามีข้อกำหนดว่าห้ามสูงเกิน16เมตรนะครับเท่ากับว่าเราไปยืนอยู่บนนี้ครับเราจะเห็นวัดพระแก้วหรือว่าเห็นภูเขาทองได้ชัดมากเพราะมันไม่มีอะไรมาบังครับแล้วก็ด้านหน้าที่เป็นทิศตะวันตกเนี่ยครับก็จะเห็นแสงตะวันตกได้คู่กับวัดพระแก้วเลยก็คือตอนเย็นขึ้นไปดูวิวพระอาทิตย์ตกได้ชิลเลยก็เป็นน่าจะชิลน่าจะลมดีด้วยแต่ดูลักษณะการดีไซน์ที่นั่งอะไรแบบนี้มันดูเหมือนจะบอกว่าเป็นบาร์เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ป่ะก็เป็นกึ่งบาร์ครับบาร์ก็เป็นแบบเป็นบาร์สำหรับคนที่อยู่ในอาคารที่ขึ้นไปใช้งานแต่ก็อาจจะเป็นแผนในอนาคตใช่อยากจะถามโจ้เรื่องของการดีไซน์ไลท์ติ้งด้วยครับอันนี้มีแนวคิดยังไงบ้างเพราะว่าพอตอนเย็นๆค่ำๆก็จะเห็นว่ามันก็มีเป็นอีกบรรยากาศนึงนะใช่ครับก็คืออย่างไลท์ติ้งเนี่ยเรากลับไปที่คอนเซปต์เดิมครับคือบริษัท Light East เป็นคนออกแบบแต่ก็เราก็คุยกันเยอะว่าเราไม่อยากให้ไลท์ติ้งมันกระโดดออกมาจากบริเวณเพราะว่าถ้าสมมติเราขับรถผ่านไปผ่านมาตอนกลางคืนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างมืดนะครับแล้วก็เราไม่อยากจะให้อยู่ดีๆเหมือนกับว่าแสงมันจ้าแทงตาเข้ามาเพราะว่าเราอยากเด่นแต่เราอยากจะเด่นด้วยแบบเหมือนเป็นสเต็ปที่2ที่เราเด่นครับคือขับผ่านแล้วเหลือบเห็นหรืออะไรก็ตามนะครับก็เลยไลท์ติ้งมันก็จะมี2ซีนครับคือเป็นซีนที่ประมาณแบบ6 โมงเย็นทุ่มนึงก็จะอาจจะเปิดสว่างหน่อยเพราะว่าบรรยากาศมันยังไม่มืดเท่าไหร่แต่พอตอนกลางคืนที่แบบมืดสนิทแล้วครับก็จะเหลือแค่ไฟด้านข้างที่เราส่องไปที่ผนังของตึกข้างๆนะครับไม่ได้ส่องที่ตัวอาคารเลยส่องที่อาคารน้อยหน่อยครับแต่ว่าจะส่องไปที่อาคารข้างๆให้มันเหมือนกับว่าสะท้อนกลับเข้ามานะครับก็กลางคืนจะได้ความรู้สึกว่าเป็นอาคารที่ลอยอยู่ในซอกตึกนะครับเพราะว่ามีแสงล้อมรอบอาคารอยู่แล้วอย่างภายในค่ะไลท์ติ้งมีการคิดยังไงไหมภายในก็จะเป็นอ็อบเจกต์แทนนะครับก็คือไฟก็จะเป็นโคมไปนะครับเพราะว่าผมว่าภายในก็ยังอยากให้มันได้บรรยากาศของอาคารที่ร่วมสมัยนะครับคือเราจะไม่ใช้ไฟเส้นอะไรมากในภายในเท่าไหร่ครับแล้วหลังจากที่เราได้เห็นครบแล้วเนี่ยครับอยากจะถามโจ้เกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์ที่นี่ซึ่งเป็นโจทย์ที่มันมีข้อจำกัดเยอะมากๆแล้วก็อย่างโจ้เองจริงก็เป็นคนที่ออกแบบโรงแรมมาเยอะมากพอการต้องออกแบบโรงแรมในพื้นที่ที่มันมีข้อจำกัดเยอะมากๆซึ่งหลายๆคนจะมองว่าโหมันท้าทายมันยาก
แต่บางคนก็มองว่าเฮ้ยไอ้ท้าทายนี่แหละมันทำให้เราได้อะไรบางอย่างที่มันมาช่วยเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยจะมีมุมมองเกี่ยวกับแนวคิดนี้ยังไงบ้างครับ ผมว่าโรงแรมเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคืออันที่1คือเราจะทำยังไงให้คนอยากจะมาที่ของเราสิ่งที่สำคัญที่สุดของโรงแรมคือเอกลักษณ์นะครับซึ่งเอกลักษณ์เนี่ยมันสร้างบางที่เนี่ยสร้างได้ด้วยดีไซน์บางที่เนี่ยสร้างได้ด้วยบริบทคือมีทะเลมีวิวให้ดูใช่ไหมครับแต่อย่างที่เนี่ยมันไม่มีบริบทนะครับแต่เราก็ไม่อยากจะพึ่งดีไซน์อย่างเดียวเพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันเป็นของที่subjective นะครับคือบางคนมองว่าสวยบางคนมองว่าไม่สวยถ้าไม่ชอบอาจจะไม่มาเลยใช่ครับก็เราก็เลยพยายามที่จะใช้ให้มันได้ทั้ง2อย่างคือได้เรื่องของบริบทและได้เรื่องของดีไซน์ด้วยซึ่งตัวบริบทเนี่ยมันเป็นของที่มองไม่สวยแต่เราพยายามใช้เทคนิคพยายามใช้การมองจากภายในออกภายนอกภายนอกมองเข้าภายในทั้งหลายเนี่ยมาผสมกันอย่างเรื่องของวัสดุเนี่ยครับก็เนื่องจากว่าที่ตรงนี้มันเป็นเมืองเก่าใช่ไหมครับเราอยากจะใช้ของไทยครับทุกส่วนเลยอย่างเช่นตัวกระเบื้องอันนี้มันก็เป็นกระเบื้องดินเผานะครับดินไทยที่มีจริงๆครับเป็นดินสีเทาที่เผาออกมาแล้วเป็นสีเทาอย่างเงี้ยครับมันก็คือวัสดุไทยที่สามารถแบบสื่อถึงความเป็นไทยได้ถูกไหมครับหรือว่าอย่างตัวไม้เนี่ยใช้ไม้ตะเคียนที่เราก็ไม่ได้ทาสารเคลือบอะไรเราทาน้ำยารักษาเนื้อไม้ให้มันซีดไปตามกาลเวลานะครับแล้วก็รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเทาๆไปใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเทาหมดเลยครับเทาหมดเลยจะไม่มีสีไม้ครับแล้วก็เหมือนอย่างดาดฟ้าเนี่ยครับดาดฟ้าก็เริ่มที่จะเทาก็เริ่มได้ใช่ครับผมว่าถ้าเกิดกลับไปดูบ้านไทยสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นสีเทาหมดบ้านไม้เพราะว่ามันก็ไม่มีน้ำยาไม่ได้มีอะไรมารักษาแล้วเมื่อสถาปัตยกรรมมันมีตัวแปรของเวลาเข้ามาเกี่ยวผมว่าสิ่งนั้นคือมูลค่าอารมณ์เหมือนเราเห็นต้นไม้มันค่อยๆโตขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าอาคารมันค่อยๆเปลี่ยนสีหรือว่าค่อยเห็นร่องรอยของการใช้งานเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มีมูลค่าและมันโรแมนติกครับหรืออย่างที่เราเลือกใช้ราวจับตรงทางเดินตรงบันไดเนี่ยเป็นทองเหลืองคือมันจะเห็นว่าตรงไหนจับมากตรงไหนจับน้อยนะฮะมันเห็นชีวิตนะครับเทียบกับถ้าเกิดเราเคลือบสีหรือใช้กระเบื้องแบบกระเบื้องที่มันสีไม่มีวันเปลี่ยนเนี่ยครับผมว่าอันนั้นมันไม่มีร่องรอยของชีวิตอยู่